กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมวันนี้ทางกรมราชทัณฑ์โดยกระทรวงยุติธรรมมีความภาคภูมิใจที่จะยกตัวอย่างของอีกหนึ่งชีวิตที่เขาเคยพลาดแล้วลุกขึ้นมายืนได้อย่างงามสง่าในสังคมค่ะวันนี้กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมพาเรามาที่ทัณฑสถานเปิดห้วยโป่งจังหวัดระยองนะคะมาดูโครงการเรือนจำโครงสร้างเบาซึ่งที่นี่มีการพัฒนาพี่ๆน้องๆของเราเพื่อกลับคืนสู่การเป็นคนดีในสังคมได้อย่างไรค่ะเมื่อเคารพธงชาติเสร็จแล้วนะครับทางฝ่ายควบคุมจะให้โอวาทนะครับแล้วก็จ่ายผู้ขังไปตามกองงานต่างๆซึ่งมีการฝึกวิชาชีพในเรื่องของกองงานต่างๆที่ฝึกวิชาชีพทางฝ่ายควบคุมจะจ่ายออกไปและเจ้าที่ก็จะเซ็นรับผู้ขังออกไปทำงานตามหน้าที่ได้มอบหมายไว้อย่างน้องท่านนี้นี่นะคะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใกล้แล้วใช่ไหมคะจะได้กลับบ้านครับผมเหลืออีกกี่วันคะก็เหลือจำต่อยปีกว่าครับค่ะตอนนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง หลังจากที่เข้ามาอยู่ที่เรือนจำทัณฑสถานเปิดห้วยโป่งแห่งนี้คือเรือนจำโครงสร้างเบาเขาเป็นการพัฒนาดังด้านร่างกายและก็จิตใจครับก็ทางด้านฝึกวิชาชีพก็มีการสอนวิชาเกษตรแล้วก็ตัดผมแล้วก็ทำขนมเป็นแซนด์วิชครับผมได้เรื่องสมรรถภาพทางร่างกายครับค่ะแล้วได้เรียนรู้เรื่องระเบียบครับวินัยในการปฏิบัติตัวครับที่ถนัดที่สุดตอนนี้ถ้าออกไปจะทำอะไรคะก็น่าจะเป็นเรื่องการเกษตรนะครับก็มีทั้งปลูกมะนาวปลูกมันสำปะหลังแล้วก็มีการตอนกิ่งมะนาวพวกนี้ครับทางเกี่ยวกับการเกษตรครับเห็นไหมคะว่าทุกๆคนมีการเตรียมความพร้อมและอิงก็เชื่อมั่นนะคะว่าหลังจากที่พี่น้องเหล่านี้ได้รับความรู้จากเรือนจำโครงสร้างเบาที่ทางกรมราชทัณฑ์ได้สร้างขึ้นนั้นพวกเขาจะต้องกลับไปมีอนาคตที่สดใสแน่นอนค่ะกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม